สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนคำว่า and then ในภาษาไทยกันและหลายคนอาจจะรู้คำว่าแล้วก็ในภาษาไทยซึ่งในภาษาอังกฤษคือ and then แต่ว่ามีใครรู้บ้างว่ามีอีกคำหนึ่งนะคะคำว่าแล้วค่อยคนต่างชาติที่พูดภาษาไทยส่วนมากไม่ค่อยใช้คำนี้แต่ว่าคนไทยใช้บ่อยนะคะแล้วก็ถ้าคุณอยากจะพูดเหมือนคนไทยต้องใช้คำนี้ก่อนมาเรียนกันต่อ Grace อยากจะบอกว่า Grace มี audio course 25 real Thai conversationsซึ่งในนั้นจะมีออดิโอ25ออดิโอซึ่ง Grace อัดกับคนไทยคนอื่นเป็น real speed แล้วก็มี vocabulary breakdown แล้วก็มี grammar point ลองเข้าไปดูนะคะ Grace เชื่อว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะพูดให้เหมือนคนไทยมากขึ้นมาดูตัวอย่างของคำว่าแล้วก็ก่อนที่จะมาดูตัวอย่างของคำว่าแล้วค่อยนะคะ I finish eating and then I go to school กินอาหารเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียน I finish doing homework and then I go play ทำการบ้านเสร็จแล้วก็ไปเล่น Kids walk and fall down repeatedly walk and fall down walk and fall down ภาษาไทย to fall down is ล้มlike a tree falls ต้นไม้ล้มเด็กๆเดินแล้วก็ล้มเดินแล้วก็ล้มมาดู common mistake กันนะคะที่คนต่างชาติชอบพูดผิดๆ finish eating first and then play game กินอาหารเสร็จก่อนแล้วก็เล่นเกมอันนี้ผิดนะคะทำไมผิดเพราะว่าตรงนี้ต้องใช้คำว่าแล้วค่อยไม่ใช่แล้วก็มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้ว Grace ค่อยอธิบายคำว่าแล้วค่อยนะคะ I want to speak Thai well first and then start learning Chinese อยากพูดภาษาไทยเก่งแล้วก็เรียนภาษาจีนอันนี้ผิดนะคะเพราะว่าต้องใช้คำว่าแล้วค่อยโอเคค่ะแล้วคำว่าแล้วค่อยหมายความว่าอะไรเรามาดูกันนะคะแล้วค่อยก็คือ and then แต่ว่าเป็น and then ที่ something has to finish first and then the second thing can happen ก็คือ first action จบก่อนแล้ว second action ค่อยเริ่มต้นมาดูตัวอย่างกันอีกฟังแล้วค่อยตอบ listen first and then answer so don't answer without listening ฟังแล้วค่อยตอบแล้วสมมติว่า Grace ใช้คำว่าแล้วก็ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นฟังแล้วก็ตอบมันก็จะเป็นเหมือนกับ list ธรรมดาไม่ได้มีความหมาย you have to listen first before you answer แบบตัวอย่างเช่นมีคนถามว่าข้อสอบอันนี้ยากไหม is this test difficult and I can say ไม่ยากนะฟังแล้วก็ตอบธรรมดาไม่ยากขนาดนั้น just listen and then answer มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะกินเสร็จแล้วค่อยไปโรงเรียนนี่คือ finish eating first and then go to school so don't go to school without eating anything แต่ว่าถ้าใช้คำว่าแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นกินเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ list โอเคกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนถึงโรงเรียนแล้วก็เริ่มเรียนหนังสือแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็นอนเหมือนกับมี activity เยอะๆที่เกิดขึ้นเหมือนกับแค่เป็น list เฉยๆมีอีกแพทเทิร์นหนึ่งนะคะที่คนไทยใช้บ่อยมากก็คือเดี๋ยวแล้วค่อยก็ได้ก็คือ
ไม่ต้องรีบร้อน After finishing the first action do the second action slowly don't need to hurry ตัวอย่างเช่นเดี๋ยวรู้แล้วค่อยบอกก็ได้ไม่ต้องรีบร้อน When you know it or after you know it then tell me don't need to hurry ถ้ามีใครสนใจอยากจะดูตัวอย่างของแพทเทิร์นนี้เพิ่มเติมเข้ามา support Grace ใน Patreon นะคะใน Patreon Grace จะมีวิดีโอที่ Grace อธิบายตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนเข้าใจวิธีการใช้แพทเทิร์นนี้เดี๋ยวแล้วค่อยก็ได้โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้แล้วเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าบ๊ายบาย